There's a place in your heart, and I know that it is love. And this place is much brighter than tomorrow. And if you really try, you'll find there's no need to cry. In this place, you feel there's no hurt or sorrow. There are ways to get there if you care enough for the living. Make a little space, make a better place. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. สวัสดีค่ะวันนี้สัตวแพทย์4นะคะก็มีความยินดีนะคะได้ทำโครงการร่วมกับ University of Pennsylvania นะคะในการทำหมันฟรีให้กับชุมชนนะคะซึ่งเป็นหมาแมวในเขตชุมชนของเราหรือว่าในเขตวัดในย่านนี้นะคะปีนี้เป็นปีที่9แล้วนะคะที่เราทำร่วมกับทางโครงการนี้นะคะแล้วก็เป็นปีที่5สำหรับ MIO กับ Smart Heart นะคะที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับโครงการของเราค่ะครั้งนี้เป็นกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับการตอนสุนัขและแมววันนี้เราจะมีการตอนสัตว์มา26ตัวนะครับโดยที่การตอนในครั้งนี้เนี่ยเป็นการใช้ยาสลบนะครับที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ปราศจากเชื้อนะครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับทีนี้The world we live in.